าศรถอะไรเนี่ยเห็นไหมพวกเราทำอะไรอยู่ตะเกียงไม่บอกเปลี่ยนกลายเป็นสีแล้วหนูไป มีคนเหนื่อยเหนื่อยมากแม่